สวัสดีครับจีซังไงครับก็วันนี้โผล่มามุมเดิมๆอีกแล้วของเราแต่ว่าวันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษครับก็คือสิ่งนี้ครับนี่ครับก็คือสิ่งพวก3อย่างนี้ก็คืออัลบั้มตอนเด็กๆของจีซังเองครับก็ในเมื่อวันนี้คอนเซปต์เราเกี่ยวกับวัยเด็กของเราก็เราจะมาเล่าถึงอดีตของเราจะมาเล่าถึงจีซังตอนเด็กๆไปด้วยแล้วก็จะมาเปิดอัลบั้มให้ทุกคนดูเพราะว่าถ้าถ้าซังอินเสิร์ตรูปหรือว่าอะไรมันจะแบบมันจะดูไม่ค่อยเรียวแบบอยากให้เราได้ดูอัลบั้มนี้ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันที่บัมนี้กันก่อนดีกว่าครับอ่านี่คือตอนซังอนุบาลสองอนุบาลสองย่าเป็นรูปตอนที่เป็นรูปตอนที่เป็นวันเกิดของซังใช่เราซังก็ใส่ชุดเกาหลีด้วยนะทำไงมันไม่สะท้อนนี่ใส่ชุดเกาหลีด้วยเนี่ยฮะก็ถ่ายกับเพื่อนๆเยอะมากช่วงนั้นเป็นช่วงที่ซังเข้าเรียนที่โรงเรียนอนุบาลเกาหลีครับมันเป็นแบบเกาหลีจ๋าๆเลยแต่ว่าอยู่ที่ไทยแต่ซังอยู่ที่นั่นไปแค่อ.1 กับอ.2 ครับแล้วอ.3 ก็ไปเรียนที่เรียนอนุบาลแบบเป็นโรงเรียนไทยทั่วไปเลยใช่ How to present จีซัง2 นิ้วครับนี่ก็แต่ก่อนซังจะเป็นเด็กที่ ค่อนข้างขี้แงแล้วก็จะมีปมฝังใจเรื่องการร้องไห้มากนี่คือซังตอนอันนี้น่าจะตอนอ.2 ที่กำลังจะขึ้นอ.3 ใช่ช่วงนั้นนี่เป็นตัวตึงตัวแสบนี่แสบแค่ไหนดูเอาเล่นสกูตเตอร์ในบ้านใช่นี่ซังขึ้นอนุบาล3แล้วอันนี้คือดูหน้ามาดูหน้ามาดูหน้ามาดิหน้ามาเติบแบบ นี่อันนี้วันเกิดซังใช่วันเกิดซังแต่ว่าเป็นที่เป็นที่โรงเรียนอนุบาลตอนอ.3 ไม่ใช่ตอนอ.1 อ.2 อันนี้เป็นรูปที่ซังถ่ายกับแม่ ดูดิอ่าเรามาต่อกันที่บั้มสุดท้ายของเราดีกว่าอันนี้คือตอนเบบีแบบเบบีจ๋าๆเลย นี่เบบีแบบเบบีมาก คือแต่ก่อนอ่ะแม่เคยบอกซังว่า แต่ก่อนซังเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายแบบตรงข้ามกับตอนขึ้นอ.1 อ.2 อะไรเงี้ยแบบตอนที่ยังเป็นเบบีอ่ะแม่บอกว่าซังเลี้ยงง่ายมากซังไม่ขี้แงเอาจริงซังร้องไห้น้อยมากแล้วก็แบบเจ็บป่วยแบบไข้อะไรนู่นนี่แบบน้อยมากแบบแทบไม่มีเลยก็เลยแบบเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากภูมิใจในตัวเองภูมิใจในความเลี้ยงง่ายของเรานะครับภูมิใจมากนี่นี่คือหน้าตาของเด็กที่เลี้ยงง่ายนะจีซังปากจูตาตีเรามาคัดเลือกรูปแล้วเรามาเล่าเหตุการณ์กันดีกว่าครับเราจะไปรวมกับนอกอัลบั้มด้วยนะครับเพราะว่ารูปมันจะได้หลากหลายขึ้นจะได้เห็นซังในตอนเด็กมากขึ้นในทุกช่วงเวลาที่เป็นวัยเด็กของซังก่อนที่จะมาเป็นจีซังตอนนี้ครับรูปแรกก็จะเป็นรูปที่เกิดขึ้นไม่ได้นานมากเท่ากับอีก2รูปที่ซังจะมาโชว์ครับก็จะเป็นรูปที่ซังตัดทรงนักเรียนครั้งแรกใช่แล้วตอนแรกทำใจนานมากเพราะว่าซังปกติซังผมยาวมาตลอดตั้งแต่อนุบาล1ถึงป.6ซังผมยาวตลอดซังไม่เคยผมสั้นเลยแบบผมยาวแบบตลอดเลยใช่สั้นมันก็มีแบบมันก็มีแบบเลเวลความสั้นของมันแต่ว่าไม่เคยสั้นถึงขั้นแบบขาวเกรียนไปเลยตอนม.1ก็เลยแบบเปิดประสบการณ์เว่อร์ๆแบบอันนี้คือรูปตอนที่เราไปค่ายมันจะเป็นรูปที่เราผมเราไม่ได้แบบมันยาวขึ้นแล้วจากทรงนักเรียนแต่ว่า
นี่ครับซังพอจะมีประมาณเท่านี้ตอนซังผมสั้น หรือบางคนอาจจะเห็นอาจจะสังเกตในแท็กไอจีของซังบ้างสมัยที่ซังอยู่ The Brothers อะไรอย่างนี้ ใช่ ก็ต่อไปก็จะเป็นรูปที่ซังไปแข่งบอลครั้งแรกครับ คือปกติเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ชอบเตะบอลขนาดนั้น แต่ว่าตอนป.1ไม่รู้จะเล่นกีฬาอะไรก็เลยเตะกับเพื่อนไปเตะไปเตะมาก็กลายเป็นเราไปเรียนฟุตบอลกับเพื่อนที่โรงเรียนไปปุ๊บอยู่ดีๆเขาก็จับเราส่งไปแข่งกับเพื่อนตอนป.1ก็เลยมีเพื่อนเกือบทุกคนของซังที่เป็นผู้ชายที่มาจากโรงเรียนประถมเดียวกันส่วนใหญ่จะแบบเคยแข่งบอลมาหมดแล้วตอนช่วงป.ต้นกับซังใช่ครับก็เลยจะเป็นรูปนี้หน้าเก่าๆหน่อยตอนไปแข่งบอลครั้งแรกจำไม่ได้ว่าตอนนั้นน่าจะแพ้หรือว่าน่าจะแพ้ตอนนั้นซังเหมือนจะเป็นโกลเออน่าจะเป็นโกลนะจำได้ว่าแบบไปเล่นเป็นกองกลางหรืออะไรสักอย่างแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโกล มันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นก็จอยดีครับก็สนุกดีเป็นประสบการณ์ชีวิตรูปสุดท้ายครับก็รูปนี้เลยก็จะเป็นรูปที่ซังชอบมากเพราะว่าเอ่อ มันเป็นรูปที่ทางไปเที่ยวไม่ใช่ไปเที่ยวแบบไปเชิงแบบไปเยี่ยมญาติที่ปูซานก็คือน่าจะเป็นการไปเกาหลีครั้งแรกในชีวิตของซังไปกับพ่อแล้วก็ไปกับแม่ก็มันจะเป็นช่วงที่ซังอยู่ประมาณป.3ใช่ปาก็เสนอว่าแบบอยากพาที่ซังไปหาปู่ย่าอะไรอย่างนี้ช่วงป.3ก็เดี๋ยวเราไปปูซานกันดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกับพ่อและก็แม่รวมกัน3 คนก็เลยรู้สึกจอยแล้วก็สนุกมากๆครับก็เลยเห็นรูปนี้แล้วเป็นรูปที่ชอบมากๆเพราะว่าพ่อก็เหมือนเพื่อนของสังคนหนึ่งเลยแบบถึงถึงเขาจะสตริกกับสังแค่ไหนถึงเขาจะแบบปากไม่ค่อยตรงกับใจโลเลซัมติงแบบสังรู้สึกว่าคนที่อยู่เป็นเพื่อนรองจากแม่คือซังอะสนิทกับแม่มากที่สุดแต่ว่ากับป๊าจะเป็นคนที่ซังรู้สึกว่าซังเล่นด้วยมากที่สุดอะแบบป๊าจะเก็ตฟิลแบบเด็กผู้ชายแล้วก็จะเล่นกับซังบ่อยครับ ก็เลยเป็นรูปที่คิดถึงใช้ได้ครับก็โดยรวมแล้ววัยเด็กซังก็จะประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ประสบการณ์จะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ชีวิตซังจะแบบซิมเปิลมากอะไรอย่างนี้สนับสนุนให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวเยอะๆนะครับไปเที่ยวกินข้าวด้วยกันไปทำอะไรกันเยอะๆจะได้เก็บ memories เอาไว้มาดูย้อนหลังว่าแบบเราเคยไปนู่นไปนี่ไปทำอะไรอย่างนี้กับครอบครัวมา มันจะมีความรู้สึกแบบคิดถึงตื้นตันใจใช่วันนี้บล็อกซันก็ประมาณนี้ครับ